สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องโตนนะคะวันนี้ดีใจมากที่ได้ชวนน้องโตนมาช่วยกันสัมภาษณ์นะคะน้องโตนค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะโอเคได้ครับผมชื่อโตนครับผมแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ฮ่องกงครับผมเพิ่งเรียนจบเลยจากมหาวิทยาลัย City University ฮ่องกงครับผมเรียนจบมาจากคณะ Data Science ครับผมปัจจุบันก็ทำงานอยู่ในแบบเป็น IT Company เนาะชื่อว่า Odoo ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานมาได้1 ปีละก็ตอนนี้เลยได้มานั่งสัมภาษณ์กับคุณเดียครับผม ในฐานะแบบเป็นแบบนักเรียนจบใหม่ด้วยเนาะครับผมโอเคอะไรเป็นสาเหตุนะคะที่ให้น้องโตนเนี่ยตัดสินใจมาเรียนที่ฮ่องกงคะครับเหตุผลตอนนั้นจริงๆคือหนึ่งเลยคืออยากหาโอกาสเรียนต่างประเทศครับผมเพราะว่าตอนนั้นก็แบบเป็นช่วงที่เหมือนเป็นเทรนด์การเรียนต่างประเทศมั้งครับมันแบบบูมพอดีเลยในแบบโซนเด็กนักเรียนม.ปลายละกันครับแล้วก็เลยพยายามแบบหาทุนหาแบบโอเคมีประเทศไหนที่เขาให้ทุนเรียนต่อมหาวิทยาลัยตอนแบบป.ตรีอะไรอย่างนี้บ้างแล้วก็เลยมาเจอมหาวิทยาลัยนี้ครับ CTU ของที่ฮ่องกงเลยได้สมัครมาเลยแล้วเขาได้ outreach อะไรมาที่เมืองไทยไหมคะมหาวิทยาลัยในฮ่องกงนะมีเหมือนกันครับแล้วก็มีรุ่นก่อนหน้าด้วยรุ่นพี่1 ปี 2 ปีก่อนก็เคยไปเรียนมาแล้วเขาก็เรารู้จักกันเนาะก็เลยแบบโอเคมีรุ่นพี่เรียนที่นี่ก็เลยรู้จักกันด้วยนะครับตอนนี้ก็คือเรียนจบแล้วก็ทำงานอยู่บริษัทไอทีนะคะโอเคก่อนจะมาที่ฮ่องกงเนี่ยค่ะชีวิตการเป็นอยู่ในเมืองไทยเป็นยังไงบ้างคะหรือว่าเรียนอะไรมาค่ะตอนก่อนความเป็นอยู่ในตอนที่เมืองไทยเนาะก็ตอนนั้นเรียนเป็นสายวิทย์เหมือนกันครับผมแบบสายวิทย์สายคอมพิวเตอร์ประมาณนี้เหมือนกันเลยแล้วก็เรียนที่จุฬาภรณ์ครับผมหลายๆคนอาจจะรู้จักเนาะเป็นแบบโรงเรียนวิทยาศาสตร์เลยครับแล้วก็ตอนนั้นก็เรียนอยู่แบบโรงเรียนเป็นโรงเรียนประจำเนาะก็คือแบบอยู่หอประมาณนี้ครับผมแบบแบ็คกราวด์ตอนช่วงประมาณตอนอยู่ไทยI see แล้วทำไมถึงเลือกมาฮ่องกงไม่ไปประเทศอื่นล่ะคะจริงๆมันก็มีหลายประเทศให้เลือกเนาะมีออปชั่นเยอะอยู่เหมือนกันเราเลือกมาฮ่องกงเพราะว่าอะไรคะตอนนั้นจริงๆเป็นคำถามที่ดีครับเพราะว่าตอนนั้นผมแบบมีดูหลายๆประเทศเนาะแบบนิวซีแลนด์ก็มีให้ทุนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับตอนนั้นที่เลือกเพราะว่าฮ่องกงน่าจะให้ทุนเยอะที่สุดใช่ก็เลยแบบเป็นหนึ่งในแฟกเตอร์ละกันครับที่แบบให้ทำให้เลือกฮ่องกงด้วยแล้วก็อีกอย่างคือฮ่องกงก็ใช้ภาษาอังกฤษในการสอนด้วยเลยแบบเราโอเคมากกับการที่แบบเรายังได้ใช้ภาษาอังกฤษอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับโอเคแล้วมาอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วคะเนี่ยตอนนี้เป็นปีที่5แล้วครับผมปีที่5แล้วนะคะตอนนี้พักอยู่ที่ไหนคะเนี่ยตอนนี้อยู่ฝั่งเกาหลูนครับจะเป็นแถวแบบ Prince Edward ประมาณนี้ครับแบบอยู่ในตัวเกือบตัวเมืองเลยครับI see การมาอยู่ฮ่องกงเนี่ยน้องรู้สึกยังไงบ้างคะชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงไหมอยู่ในฮ่องกงจริงชอบครับผมเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบตอนอยู่ไทยเนาะเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบเร็วๆอยู่แล้วแล้วพอมาแบบฮ่องกงมันเป็นประเทศเป็นเมืองที่เร็วทุกอย่างเร็วมากเมืองที่แบบ fast pace มากแล้วก็อะไรก็แบบสะดวกสบายไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับพวกแบบการเดินทางรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับมันไปได้ทุกที่เลยภายในระยะเวลาแบบสั้นๆมากๆเราเลยแบบค่อนข้างรู้สึกว่าชอบที่นี่ครับเหมือนให้ความสะดวกสบายเลยครับแบบเป็นหลักเลยที่เราแบบคอนเซิร์นโอเคแล้วเวลาน้องคิดถึงบ้านเนี่ยน้องคิดถึงอะไรมากที่สุดคะในเมืองไทยเนี่ยตอนที่คิดถึงเมืองไทยเนาะก็ที่บ้านละกันครับคิดถึงครอบครัวใช่มีแบบจริงๆก็แต่เวลาคิดถึงก็แบบมีโทรไปหาไปแบบคอคุยกันวิดีโอคอลอะไรเงี้ยครับก็ช่วยแบบให้หายคิดถึงไปบ้างนิดนึงครับผมแต่ก็มีข้อดีนะเพราะว่าใกล้ใช่ใช่ไหมคะใช่หลังจากที่แบบผมทำงานก็คือแบบกลับไทยแบบบ่อยมากเพราะว่าเราแบบสามารถแล้วเรามีแบบเงินเดือนแล้วไอซีนะคะมีเรื่องไหนที่ประทับใจฮ่องกงเป็นพิเศษบ้างคะฮ่องกงเรื่องที่ประทับใจเลยจริงๆคิดว่าคงเป็นเรื่องความสะดวกสบายเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องไฮไลท์หลักเลยเนาะแต่จริงๆอีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดคือความเป็นเมืองอินเตอร์ความเป็นเมืองตะวันตกผสมตะวันออก
คำนิยามคำว่าตะวันตกผสมตะวันออกจริงๆแบบเขาเหมือนจะใช้กันหลากหลายประเทศหลากหลายเมืองเนาะแบบตุรกีอย่างนี้ก็มีแต่ว่าผมว่าฮ่องกงอ่ะจริงๆค่อนข้างเป็นเมืองที่ในความคิดเห็นของผมส่วนตัวคือเป็นเมืองตะวันออกผสมตะวันออกจริงๆเลยครับเพราะว่าเป็นเมืองแบบมีทั้งวัฒนธรรมแบบยุโรปอังกฤษโปรตุเกสอะไรอย่างนี้ผสมรวมกันกับจีนเลยแล้วผมแบบชอบมากอะไรอย่างเงี้ยครับนอกจากเรื่องนี้นะคะนอกจากเรื่องการเดินทาง แล้วก็ความเป็นเมือง global city แล้วมีอะไรอย่างอื่นที่ดึงดูดอีกไหมคะอาหารครับ เพราะว่าผมชอบกินหมูกรอบมาของฮ่องกงโอเคหมูกรอบที่นี่แบบมันอร่อยกว่าของไทยจริงๆครับแบบต้องคนที่แบบอาจจะไม่เคยมาที่ฮ่องกงเนาะจริงเขาผมรู้สึกว่าเขามีสูตรบางอย่างที่แบบคนไทยทำไม่ได้เหมือนกับเครื่องเทศที่ใช้ประมาณนี้แบบกรรมวิธีการทำหรือการทอดการเตรียมหมูอะไรอย่างเงี้ยครับเขาแบบมีความพิเศษครับแล้วปรับตัวยากไหมคะปรับตัวในการอยู่ฮ่องกงจริงๆค่อนข้างง่ายครับผมไม่ได้แบบปรับตัวยากเพราะว่าก็ใกล้ๆกันเนาะแบบนะครับแบบไทยจีนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทางบ้านผมก็เป็นแบบมีความเชื้อสายจีนด้วย แต่ก็มีความปรับตัวในเรื่องของแบบเพจซิ่งเนาะแบบความที่มันเป็นเมืองที่รวดเร็วมากเลยครับเราก็ต้องแบบแคชอัพนิดนึงครับก่อนที่น้องตนมาเนี่ยน้องตนพูดภาษาจีนได้ไหมคะไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยแต่มีเชื้อสายจีนมีเชื้อสายจีนนิดนึงครับผมโอเคมีสถานที่ไหนในฮ่องกงที่รู้สึกผูกพันเป็นพิเศษไหมคะสถานที่ที่ผูกพันเป็นพิเศษหรอจริงๆในฮ่องกงเยอะมากเลยนะปุริยาแต่ว่าถ้าให้ผมเลือกอาจจะเป็นวิกตอเรียฮาร์เบอร์ครับผมอาจจะแบบเบสิกเนาะแต่ผมว่าวิกตอเรียฮาร์เบอร์มันเป็นที่ที่แบบโรแมนติกมากเลยผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะผู้ชมก็พาแฟนไปได้เลยใช่ครับมันเป็นที่ที่วิกตอเรียฮาร์เบอร์คือแบบทั้งสองฝั่งเลยเนาะทั้งแบบฝั่งเกาหลีฝั่งฮ่องกงไอแลนด์มันเป็นที่ที่รัฐบาลฮ่องกงเขาเตรียมแบบพื้นที่ตรงข้างๆไว้ให้เราเดินได้นะครับแล้วมันเป็นที่ที่คนไปใช้เวลาร่วมกันกับคนที่เราอยากใช้เวลาร่วมกันได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยจากประสบการณ์ตรงน้องรู้สึกว่าคนฮ่องกงเขามองคนไทยยังไงบ้างคะมีสองฝั่งแล้วกันเนาะทั้งฝั่งดีแล้วก็ฝั่งไม่ดีด้วยแต่เอาจริงๆที่ผมเคยเจอมาก็ส่วนใหญ่เป็นแบบฝั่งดีหมดเลยครับคนไทยคนจริงๆคนฮ่องกงชอบคนไทยมากไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันแต่ว่าเวลาที่บอกว่าเรามาจากประเทศไทยเราเป็นคนไทยเขาก็จะแบบอ๋อเราเคยไปกรุงเทพเคยไปเชียงใหม่มาก่อนเราเคยฟังเพลงของคนนี้เป็นศิลปินคนนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ผมก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับส่วนทางฝั่งไม่ดีก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบ in general แบบทั่วไปเนาะอย่างเช่นแบบโดยมากเขาก็ทางฝั่งแบบคนเมืองแบบเอเชียตะวันออกเขาก็จะแบบมีความมองเบาๆฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบทั่วไปแล้วกันครับโอเคแล้วเคยเจออุปสรรคหรือว่าความยากลำบากอะไรบ้างไหมคะระหว่างตอนที่อยู่ที่นี่อะค่ะจากความยากลำบากผมคิดว่าน่าจะต้องย้อนกลับไปสมัยเรื่องเรียนมากกว่าครับเพราะว่าฮ่องกงจริงๆมหาวิทยาลัยหลายๆที่น้องก็แบบแรงกิ้งค่อนข้างดีเลยแล้วมันก็คอมเพทิทีฟระดับหนึ่งดังนั้นการที่เรามาจากประเทศไทยที่แบบมันอาจจะแบบง่ายกว่าอันนี้ในความคิดของผมแล้วกันเนาะการย้ายมาฮ่องกงมาเรียนที่มหาวิทยาลัยที่แรงกิ้งค่อนข้างสูงเลยก็มีนักเรียนที่เก่งๆเหมือนกันเยอะอะไรเงี้ยครับดังนั้นผมคิดว่าสมัยที่เรียนช่วง4 ปีที่ผ่านมาก็คือค่อนข้างstruggle อยู่ในเรื่องของการเรียนนะคะเป็นส่วนใหญ่นะคะชีวิตก่อนมากับหลังมาเนี่ยมีความแตกต่างยังไงบ้างในเรื่องของมุมมองหรือว่าในเรื่องของอย่างอื่นชีวิตมุมมองของชีวิตก่อนมาแล้วกันเนาะผมคิดว่าช่วงสมัยก่อนนะผมก็แบบเป็นคนที่รู้สึกว่ามันต้องแบบthriving มันต้องแบบว่าเขาเรียกว่าทำอะไรบางอย่างเหมือนทำให้เราต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่พอย้ายมาอยู่ฮ่องกงปุ๊บผมรู้สึกว่าก็ยังthriving อยู่ แต่ว่ามันมีความน้อยลงแล้วก็เราเริ่มรู้สึกว่ารู้สึกมันไม่ได้จำเป็นต้อง
วิ่งตามอะไรขนาดนั้น อืม ครับรู้สึกว่าสิ่งที่เราตามหามันอยู่กับเรามาโดยตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเราแค่แบบไม่ได้มองมันในอีกมุมหนึ่งเท่านั้นเองครับ โอเคถ้าน้องตนนะคะเลือกได้เนี่ยอยากจะปรับปรุงในด้านไหนหรือว่าเรื่องไหนบ้างไหมคะ ของในแบบในฮ่องกงอะไรอย่าง อ่า เงี้ย ตอนที่ ใช่ไห มาอยู่ฮ่องกงค่ะ อ่า หรือว่าอาจจะฝากถึงน้องๆก่อนมาเตรียมตัวยังไงอย่างนี้ดีไหมคะ โอเคได้ครับผมศึกษาวัฒนธรรมฮ่องกงละกันครับเพราะว่าจริงๆที่ผมเหมือนพูดไปก่อนหน้านี้ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบต้องปรับตัวขนาดนั้นแต่ว่าเอาจริงๆก็อาจจะแบบมี culture shock บ้าง นิดหน่อยผมคิดว่าคนที่แบบก่อนที่จะมาฮ่องกงก็เตรียมตัวลองเหมือนดู YouTube อะไรเงี้ยครับผมแบบอินฟลูเอนเซอร์ใน YouTube อะไรเงี้ยครับก็ได้ครับหรือแบบดูช่องคูเดียก็ได้ ว่าแบบ ขอบคุณไทยอินเรียบร้อยเลยโอเคแล้วเมื่อกี้นี้พูดถึง culture shock ใช่ไหมคะ น้องคิดว่า culture shock 5 อย่างเมนเลยที่น้องเจอในฮ่องกงมีอะไรบ้างคะตะกี้เหมือนกับพูดมาแล้วอย่างหนึ่งแง้มมาแล้วว่าแบบเร็วความรวดเร็วความรวดเร็วอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะอย่างที่สองผมคิดว่าเป็นเรื่องเอทิเคทการทานอาหารการเข้าร้านอาหารยังไงขั้นไหนอันนี้เราแบบเล่ามาให้ฟังหน่อยมีประสบการณ์อะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องการกินอาหารในฮ่องกงเอทิเคทคือแบบฟิลมารยาทเนาะการทานอาหารของในร้านอาหารฮ่องกงนะครับผมรู้สึกว่าร้านอาหารที่เป็นโลคอลแบบฮ่องกงมากๆเลยครับเขาจะแบบเน้นความรวดเร็วอันนี้แบบผมลองแบบสังเกตมาส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราทานข้าวหมดแล้วอะไรเงี้ยครับเราต้องแบบออกเลยเราไม่สามารถนั่งแช่ได้มันอย่านั่งแช่นะคะเพราะว่าเหมือนเขาก็แบบต้องแบบบริการลูกค้าท่านอื่นเนาะมีแบบรออยู่เขาจะแบบพยายามแบบเก็บจานชามเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรียกวางบินเก็บตังค์เลยอย่านั่งแช่ใช่ครับผมแล้วก็จริงๆมีหลายๆอย่างในร้านอาหารครับแต่ว่าก็ลองมาสัมผัสดูลองมาสัมผัสดูแล้วก็อีกเรื่องเขาจะช็อกคงเป็นคือผมเป็นคนชอบใส่รองเท้าแตะแต่ว่าคนที่นี่ไม่ค่อยใส่รองเท้าแตะจริงอันนี้จริงค่ะอันนี้จริงเลยไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกันครับผมแล้วก็คงเป็นเรื่องแบบพวกที่ฮ่องกงไม่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์ครับจริงค่ะไม่ค่อยมีน้อยกว่าไทยเยอะมากเลยครับโอเคแล้ววันนี้น้องมาที่สมาคมวัฒนธรรมไทยนะคะน้องคิดว่าสมาคมวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีอะไรที่พอจะช่วยน้องๆที่เป็นนักศึกษาหรือว่าแม้กระทั่งคนไทยที่มาทำงานอยู่ในฮ่องกงบ้างไหมคะโอเคผมคิดว่าสมาคมวัฒนธรรมไทยในฮ่องกงนะครับก็คือจริงๆรู้จักกับครูเดียมาแบบนานสักพักหนึ่งแล้วเนาะผมคิดว่าสมาคมจริงๆช่วย represent ความเป็นแบบคนไทยในฮ่องกงได้ดีมากเลยครับผมรู้สึกว่าเหมือนคือจริงๆผมอยากให้ฮ่องกงเป็นเมืองที่international จริงๆความเป็น international มันก็ต้องมีแบบ component ของแบบพวกกลุ่มคนที่มาอยู่ด้วยเนาะอย่างเช่นแบบคนไทยคนแต่ละชาติอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นสมาคมวัฒนธรรมไทยในฮ่องกงน่าจะช่วยเรื่องของแบบ represent ความเป็นไทยได้ดีเลยจริงๆเหมือนที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือแบบค่อนข้างดีมากแล้วด้วยครับคุณเดียแล้วมีอะไรที่เราพอช่วยเหลือหรือว่าให้การสนับสนุนน้องๆได้ยังไงบ้างคะอย่างน้องสมาคมนักเรียนไทยในฮ่องกงค่ะใช่ครับผมคิดว่าถ้าเป็นอย่างนักเรียนกลุ่มนักเรียนแล้วกันเนาะก็อาจจะแบบให้เป็นเหมือน space ให้เรามาแบบคอนเนคกันละกันครับผมเพราะว่าบางทีเราก็พยายามเหมือนหาพื้นที่บางอย่างกิจกรรมบางอย่างที่ทำให้เรามาเจอกันได้นะครับอย่างถ้าเป็นสมาคมวัฒนธรรมไทยในฮ่องกงก็คือดีเลยครับผมแบบตรงกลุ่มเป้าหมายเป๊ะเลยแล้วมีเรื่องอะไรที่น้องๆนะคะหรือว่าน้องตนเนี่ยคิดว่ารัฐบาลฮ่องกงควรจะทำเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยเป็นนักศึกษาจากต่างประเทศหรือว่าบุคลากรที่มีความสามารถในจากต่างประเทศมาฮ่องกงเนี่ยได้ใช้หรือว่าได้ช่วยให้น้องๆได้มีแบบเขาเรียกว่ายังไงsmooth ในการอยู่ที่ฮ่องกงบ้างค่ะเข้าใจครับผมรัฐบาลฮ่องกงเนาะอันนี้ฝากถึงแล้วกันเนาะแบบได้เลยค่ะผมก็ผมคิดว่า
อืม ให้ทำความเข้าใจพวกเราละกันครับผม ค่ะ อันนี้แบบอย่างเบสิกที่สุดเลยละกันเนาะ อืม ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลเข้าใจว่าวัฒนธรรมไทยเป็นยังไง ค่ะ คนไทยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม มันจะทำให้เขาเหมือนวางแผนpolicy อืม อะไรอย่างเงี้ยครับให้มันสามารถ represent เมืองฮ่องกงได้ดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆแค่เข้าใจก็ผมคิดว่าเกินพอแล้วแหละสำหรับผม ผมว่าจริงๆผมคิดว่าตอนนี้รัฐบาลฮ่องกงอาจจะยังไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นด้วย ลึกซึ้งยังไม่ได้ ใช่ เข้าใจ ใช่ ลึกซึ้งถึงแบบคนไทยเป็นยังไง อืม อะไรอย่างนี้นะ ใช่ คะ ครับ โอเค แล้วทางรัฐบาลไทยล่ะคะทางบ้านของเราเองบ้างมีอะไรที่พอจะช่วยน้องๆที่อาจจะอยากจะมาเรียนที่ฮ่องกงหรือว่าอาจจะอยากจะมาทำงานหรืออะไรอย่างนี้ที่ฮ่องกงได้บ้างค่ะ รัฐบาลไทยเนาะจริงๆเป็นโอกาสที่ดีเลยครับผม ค่ะ เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะคนฮ่องกงอะจริงๆอะเขาชอบ ค่ะ ความเป็นไทยเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว ค่ะ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลไทยอะจะ ค่ะ แบบสนับสนุน อืม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบการ represent หรือว่าการให้งบประมาณมาแบบจัดกิจกรรมอะไรเงี้ยครับ อืม ในทางฝั่งฮ่องกงเนาะ อืม ก็ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยเหมือนกันครับ เพราะว่า อืม มันก็ช่วย boost economic เนาะแล้ว อืม ถ้าเกิดว่ามองในมุมแบบเศรษฐกิจละกันครับ อืม ก็ผมคิดว่ากลุ่มคนฝั่งทางจีนฝั่งฮ่องกงอะถ้าเกิดว่า อืม เขามี exposure มีความแบบ อืม รู้จักความเป็นไทยในเมืองของเขาเองมากขึ้น อืม นะครับมันจะทำให้เขามาเยี่ยมเมืองไทยมากขึ้น แล้วก็ช่วยแบบเหมือนทำให้เศรษฐกิจเติบโตยิ่งขึ้นครับ จะอยู่ที่นี่ต่อนานไหม ครับผมคงอยู่เรื่อยๆครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็รอเอา PR ครับผมแบบเอาตัว permanent resident เนาะ ค่ะ เหมือนกันครับผม อืม อีกแค่ประมาณ2 ปีครับ แล้วอยากอยู่ยาวไปเลยไหมคะเนี่ย อั ฮ่ น องก นี้ งมีความดึงดูดให้เราแบบอยู่ยาวไปเลยไหมตั้งรกรากที่นี่เลยไหม จริงๆมีเหมือนกันครับมีคิดว่าอาจจะอยู่ยาวครับเพราะว่าใกล้เมืองไทยด้วยไป อืม กลับเมืองไทยก็สะดวก ค่ะ กลับมาทำงานก็สะดวกเหมือนกัน อืม แต่จริงๆก็มีคิดว่าอาจจะยังไม่ได้อยู่ยาวขนาดนั้น หลังจากที่แบบได้ PR เนาะ ค่ะ อาจจะแบบมีไปลองเรียนต่อ เรียนต่อที่อื่นบ้าง หรือว่าลองไปค้นหาตัวเองในเมืองอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ฮ่องกงเนี่ยมันมีแรงดึงดูดของมันอยู่ แต่ว่ามันก็มีข้อด้อยของมันอยู่ น้องคิดว่าข้อด้อยที่ทำให้คนฮ่องกงไม่อยากมาคนไทยไม่อยากมาคืออะไรบ้างมีไหมคะ คิดว่าเป็นเรื่องค่าครองชีพครับผม น่าจะเป็นหลักเลยครับผม ค่ะ ที่รู้สึกว่าช่วงนี้มันน่าจะเริ่มแบบแพงขึ้น อืม แต่จริงๆก็ที่ไทยก็ใช่ย่อยครับผมช่วงนี้ จริงค่ะอืม แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องค่าของชีพถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับผม อืม ที่ทำให้รู้สึกคนไทยแบบชะลอ อืม กับการมาเที่ยวฮ่องกงอะไรเงี้ยครับ อื ว่าม ครับผม ในอนาคตเนี่ยตั้งใจว่าจะทำอะไรบ้างคะหรือว่ามีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆรายการ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆคนไทยหรือคนฮ่องกงบ้างไหมคะ ครับผมก็ตอนนี้จริงๆก็ยังทำงานอยู่เนาะก็แบบกำลังแบบค้นหาตัวเองเหมือนกันครับเพราะว่า ค่ะ เพิ่งเรียนจบเลยใหม่ อืม ๆ ก็อยากฝากให้ทุกๆอยากฝากเป็นกำลังใจแล้วกันครับผม ให้แบบตัวผมเองด้วย แล้วก็แบบทางแฟนๆช่องด้วยครับว่า อืม ก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังแบบเหมือนค้นหาตัวเองหรือว่าแบบกำลังมองหาเส้นทางในการมาฮ่องกงหรือว่าการแบบเติบโตในช่องในไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็เป็นกำลังใจให้ครับผม อืม เข้าใจครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณน้องโตนมากนะคะ ที่ ครับ มาร่วมรายการนะคะ Chit chat Thai, chit chat Thai.